ในอดีตดินแดนใดที่มีภูเขาสูงเฉียดฟ้ามักมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าหรือผู้พิทักษ์คอยปกปักรักษาผู้คนที่อยู่บนพื้นราบให้มีชีวิตสงบสุขมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดก็มักจะพากันไต่เขาขึ้นไปบนที่สูงเพื่อท้าทายธรรมชาติขยายมุมมองใหม่ให้กว้างไกลกว่าเดิมเลียนแบบสายตาของนกที่มองจากเบื้องบนลงมาหรือเพื่อประโยชน์ในเชิงยุทธศาสตร์เพื่อคอยสอดส่องฆ่าศึกศัตรูทุกวันนี้ภูเขาสูงทำหน้าที่เสมือนพรมแดนทางธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจที่ท้าทายดึงดูดผู้คนจากแดนไกลให้มาลองสัมผัสจิตวิญญาณแห่งเทือกเขาสูงทั้งในรูปแบบของสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับปีนเขาหรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเหมือนดังเช่น10ประเทศที่มีสัดส่วนพื้นที่ภูเขามากที่สุดในโลกที่เรานำมาเสนอกันในคลิปนี้ไปติดตามกันครับอันดับที่10เนปาลประเทศในเอเชียใต้ที่มีพื้นที่รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทอดตัวไปตามแนวอ้อมกอดของเทือกเขาหิมาลัยที่กินพื้นที่เกือบทั้งประเทศทั้งยังเป็นที่ตั้งของยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกด้วยระดับความสูง 8,850 เมตรท้าทายนักปีนเขาผู้กล้าที่ชื่นชอบความทรหดอดทนให้ลองมาท้ามฤตยูที่นี่จนหลายต่อหลายคนต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าแม้จะเป็นเพียงประเทศเล็กๆแต่เนปาลก็มีครบทั้งภูเขาหุบเขาและที่ราบความสวยงามตามธรรมชาติและดินแดนภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยวัดและเจดีย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เมืองกาฐมันดุเมืองหลวงของประเทศพร้อมด้วยความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนกนานาชนิดระดับความสูงเฉลี่ยของเนปาลทั้งประเทศอยู่ที่ 3,266 เมตรนับเป็นประเทศที่มีความสูงเป็นอันดับ2ของโลกเป็นรองเพียงแค่ภูฏานเท่านั้นอันดับที่9เลบานอนประเทศในตะวันออกกลางที่ฝั่งซ้ายทอดตัวยาวไปตามแนวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในขณะที่แกนกลางของประเทศเป็นแนวภูเขาเลบานอนที่มีหิมะปกคลุมด้านบนโดยยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศคือกูนัตอัลซาวดาที่ระดับความสูง 3,088 เมตรจากระดับน้ำทะเลนอกจากนี้ยังมีหุบเขาคาดิซาหุบเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทั้งด้านศาสนาและภูมิทัศน์ที่สวยงามตามธรรมชาติเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนของคริสตศาสนิกชนและอารามในยุคแรกตั้งแต่เมื่อราวศตวรรษที่ 4และยังมีต้นสนซีดาเลบานอนอยู่ทั่วไปบางต้นมีอายุเก่าแก่กว่า 1,000 ปีและนับเป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศซึ่งปรากฏอยู่บนธงชาติอีกด้วยอันดับที่8สวิตเซอร์แลนด์ประเทศใจกลางยุโรปที่ไม่มีทางออกทะเลห้อมล้อมด้วยประเทศสำคัญของยุโรปอย่างอิตาลีเยอรมนีฝรั่งเศสลิกเทนสไตน์และออสเตรียซึ่งล้วนเป็นประเทศที่เทือกเขาแอลป์เทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปพาดผ่านยอดเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือแมทเทอร์ฮอร์นและจุงเฟราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาแอลป์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาเพลิดเพลินกับทัศนียภาพและเล่นสกีในขณะที่นักปีนเขาก็มาท้าพิสูจน์ความสามารถกันที่นี่มานานหลายร้อยปีแล้วว่ากันว่าไม่ว่าจะยืนอยู่ณจุดใดในสวิตเซอร์แลนด์ก็จะได้เห็นวิวของยอดเขาทับซ้อนกันเป็นฉากหลังโดยเพราะพื้นที่มากกว่าครึ่งของประเทศมีเทือกเขาแอลป์ปกคลุมอยู่อันดับที่7มาซิโดเนียเหนือสมาชิกกลุ่มประเทศบัลข่านทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปยุโรปเป็นประเทศแลนด์ล็อกที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเป็น1 ใน 7ประเทศที่แตกออกมาจากประเทศยูโกสลาเวียลักษณะทางภูมิศาสตร์ภายในมาซิโดเนียเหนือประกอบไปด้วยในทั่วทุกภาคทั้งเทือกเขาซาทางตะวันตกที่ครอบคลุมไปถึงตอนใต้ของประเทศโคโซโวนอกจากนี้ยังมีเทือกเขาพิรินทางตะวันออกภูเขาโคแรบทางตะวันตกกั้นพรมแดนประเทศอัลบาเนียส่วนพรมแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือก็มีภูเขาโอโซโกโบบาเลซิก้าเป็นแนวกั้นกลางกับประเทศบัลแกเรียนั่นทำให้ภูมิอากาศทางตอนเหนือของมาซิโดเนียเหนือเป็นแบบภาคพื้นทวีปคือมีอากาศหนาวเย็นยาวนานและอากาศร้อนจัดในฤดูร้อนส่วนทางตอนใต้เป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนที่อากาศจะอุ่นกว่าและพืชพันธุ์เติบโตได้ดีตามธรรมชาติอันดับที่6อาร์เมเนียสมาชิก1 ใน 3ของประเทศกลุ่มทรานส์คอเคเชียตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาคอเคซัสบริเวณระหว่างทะเลดำกับทะเลแคสเปียนซึ่งประกอบไปด้วยจอร์เจียอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานอาร์เมเนียเป็นประเทศแลนด์ล็อกประเทศเดียวในกลุ่มที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลทางตะวันตกติดกับประเทศตุรกีส่วนทางใต้คือประเทศอิหร่านประเทศอาร์เมเนียเป็นดินแดนแห่งเทือกเขาสูงอย่างแท้จริง
โดยจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือภูเขาอารากัสทางตอนกลางของประเทศที่ระดับความสูง 4,090 เมตรในขณะที่เทือกเขาคอเคซัสทางตอนเหนือของภูมิภาคนั้นอยู่ใกล้กับภูเขาเอลบรุสในรัสเซียซึ่งเป็นเจ้าของสถิติยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปส่วนตอนใต้เมื่อมองจากเยเรวานเมืองหลวงของประเทศไปยังฝั่งตุรกีจะเห็นภูเขาอารารัตภูเขาในตำนานซึ่งมีความสำคัญต่อผู้นับถือศาสนาคริสต์เพราะเชื่อกันว่าเป็นที่ที่เรือโนอาห์มาจอดหลังเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกตามพระคัมภีร์ซึ่งในอดีตภูเขาอารารัตนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เมเนียแต่ปัจจุบันนั้นอยู่ในเขตประเทศตุรกีอันดับที่ 5 มอนเตเนโกรอดีตประเทศยูโกสลาเวียที่พื้นที่เกือบ 90% ของประเทศเป็นภูเขาซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศแถมด้วยเทือกเขาตัดผ่านตอนกลางส่วนฝั่งตะวันตกติดกับริมฝั่งทะเลเอเดรียติกชื่อประเทศมอนเตเนโกรมีความหมายว่าภูเขาดำเพราะเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงและป่าไม้หนาแน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณภูเขาลบเซนซึ่งเป็นภูเขาสำคัญของประเทศซึ่งเมื่อมองจากไกลๆจะดูเหมือนเป็นภูเขาสีดำส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดคือโบโบโทฟที่ระดับความสูง 2,522 เมตรอันดับที่ 4 เลโซโธประเทศเดียวในทวีปแอฟริกาที่ติดเข้ามาใน10อันดับประเทศที่มีสัดส่วนภูเขาต่อพื้นที่มากที่สุดในโลกโดยเลโซโธเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ภายในพื้นที่ของประเทศแอฟริกาใต้มีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยประมาณ17เท่าสาเหตุที่สามารถแยกออกมาเป็นประเทศได้เพราะสภาพทางธรรมชาติและภูมิประเทศที่โดดเด่นและแตกต่างจากพื้นที่โดยรอบอย่างชัดเจนพื้นที่ส่วนใหญ่โอบล้อมด้วยภูเขาสูงและลำธารราว 80% ของประเทศมีระดับความสูง 1,798 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือภูเขาอินทเลงานาสูง 3,482 เมตรเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาดราเคนสเบิร์กซึ่งเป็นแนวพรมแดนทางตะวันออกของประเทศเลโซโธยังนับเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมีนกท้องถิ่นมากกว่า 300 สายพันธุ์อาศัยอยู่ที่นี่อันดับที่ 3 คีร์กิสถานประเทศอดีตสหภาพโซเวียตที่มีเพื่อนบ้านทางตะวันออกเป็นมณฑลซินเจียงของจีนส่วนทางเหนือคือประเทศคาซัคสถานคีร์กิสถานได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียกลางและเป็นหนึ่งในหลายๆประเทศในภูมิภาคนี้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลมีทะเลสาบอิสิกคูเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญในระบบปิด 90.7% ของพื้นที่เป็นภูเขาจึงทำให้การทำการเกษตรทำได้ยากแต่คีร์กิสถานก็ร่ำรวยทรัพยากรทางธรรมชาติรวมถึงกลุ่มแร่หายากโลหะและทองคำเจงกิสโชกุซูหรือที่รู้จักกันในชื่อวิกตอรี่พีคและโพบิดาพีคของเทือกเขาเทียนซานเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศมีระดับความสูง 7,439 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลอันดับที่ 2 ทาจิกิสถานอีกหนึ่งประเทศอดีตสหภาพโซเวียตที่ตั้งอยู่ในเอเชียกลางโดยเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในภูมิภาคนี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้ถัดลงมาจากคีร์กิสถานและไม่มีทางออกสู่ทะเลเช่นกันเทือกเขาปาเมียคือเทือกเขาที่สำคัญที่สุดและกินพื้นที่ทาจิกิสถานเกือบทั้งประเทศและยังครอบคลุมไปยังคีร์กิสถานอัฟกานิสถานและจีนอีกด้วยโดยจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือภูเขาอิมินีอิสมาอิลซามานีที่มีความสูง 7,495 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลและยังเป็นจุดที่สูงที่สุดในเอเชียกลางอีกด้วยคีร์กิสถานและทาจิกิสถานยังเดินทางเชื่อมต่อถึงกันด้วยพาเมียไฮเวย์ถนนที่สวยและท้าทายที่สุดเส้นหนึ่งของโลกโดยจุดที่สูงที่สุดของไฮเวย์นี้อยู่ที่ช่องเขาอักไบตานที่มีความสูง 4,655 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลอันดับที่ 1 ภูฏานประเทศแลนด์ล็อกที่ถูกขนาบข้างด้วยทิเบตและอินเดียตั้งอยู่ทางตะวันตกของเทือกเขาฮิมาลัยพื้นที่ 98.8% ของประเทศเป็นภูเขามีค่าเฉลี่ยระดับความสูงของประเทศที่ 3,280 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลสูงกว่าประเทศใดๆในโลกภูฏานยังเป็นเจ้าของสนามบินที่ลงจอดได้ยากที่สุดในโลกคือสนามบินนานาชาติพาโรที่โอบล้อมไปด้วยหุบเขาและมีรันเวย์ที่สั้นต้องใช้เครื่องบินขนาดเล็กและนักบินต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษที่ต้องมีทั้งทักษะการบินและความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ท้องถิ่นเป็นอย่างดีจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือภูเขากังคาพวนซุมสูง 7,570 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล
เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามตามความเชื่อของคนท้องถิ่นที่ไม่อนุญาตให้นักปีนเขาเข้าใกล้เป็นภูเขาที่มีทั้งหมด3 ยอดทอดตัวไปตามแนวเขตแดนทิเบต